โอ้ยทุลักทุเลน่าดูเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเราดูอย่างนี้แหละนะครับไม่ใช่ว่าไม่อยากช่วยหรอกครับเรียนรู้ไปเดี๋ยวเก็บก่อนเหลือๆงานนี้ใครเป็นคนขอใครเป็นคนขอไม้ใกล้มาไปเดี๋ยวฮึบกำคอไม่กำเลยมีถุงมือกำเลยนั่นละกำหมังใครขอครับไอ้อีซีปากแหลมใครขอขึ้นมาแล้วฟังลำหน่อยของลำหน่อยเดี๋ยวผมน้ำพูดเองนะป่ะไม่ได้ถนัดไปทำไปหางเลยไม่ให้ตัวเองพูดเองนะว่ามันจะได้ชัวร์โอเคชูหน่อยอีซีแล้วกลายพันธุ์ครับเป็นไงเหยื่อผมไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยไม่รู้เลยตกปลาหลุมกันครับนะครับสนุกครับวันนี้ขออะไรกันก็ไม่รู้ไอ้เต็กเล้งขออินซีปากแหลมก็ยังดีนะครับบอกอะไรครับได้เสียวพอมันทุกคนปล่อยเลยครับโอ้ปลาทรายแน่นอนป่ะวันนี้ลมจะแรงหน่อยนะครับเละใช่มันย้อนมันโดดอยู่อ่ะมันย้อนนู่นน่ะแหมเละเทะนู่นน่ะอยู่นู่นน่ะไปแล้วมั้งอ่ะอยู่ไหมยังอยู่ไหมหลุดไปแล้วดิเนี่ยมันยังตึงอยู่เลยเนี่ยปั่นมานี่ปั่นมาเอาขวดออกปั่นมาเลยเอาขวดออกเรียบร้อยไปแล้วอ่ะว้ายเละเทะระวังนะเผื่อมันอยู่โอ้ยต้องไปพันกันหมดเบ็ดไปเกี่ยวขาเอาขาเบ็ดออกจากขาเดี๋ยวปลาวิ่งเดี๋ยวมันจะพันขานั่นตีแล้วเอาขวดออกรูดขวดออกไปเลยครับปล่อยไปเลยไม่รู้อันไหนเป็นไหนไม่รู้นะปัดเลยปัดเข้ามันอยู่ไหมน่ะอยู่ป่ะขาดตกเลย2 อันแล้วนะแกออกไม่ใช่อันนี้มันอันไหนอ่ะอันสีแดงอ่ะไม่เมื่อกี้มาพันตึ้งอยู่น่ะมันอันทางโน้นไม่ใช่อันนี้เดี๋ยวให้เขาปลดเบรกก่อนปล่อยไปเลยครับปล่อยไปไหนอันนี้อยู่ดีแล้วมันอันไหนอ่ะเดี๋ยว
ฮะ อันแดงอ่ะ นี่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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เอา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  ไป ปัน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 เละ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 พอแล้วไม่ต้องวัดแล้วอยู่แล้วอยู่ไม่ผ่านของน้าของน้าเป็นวิ่งอะมันปั่นตึงทีแรกอะดึงรูดขวดออกเลยดีไม่เป็นไรเอาขวดออกครับขวดออกดึงขวดออกเละยืนดีๆครับยืนดีๆมันมีคลื่น โอ้ยทุลักทุเลน่าดูเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเราดูอย่างนี้แหละนะครับไม่ใช่ว่าไม่อยากช่วยหรอกครับ เรียนรู้ไปเดี๋ยวเก็บก่อนเละงานนี้ใครเป็นคนขอ โลครับ ใครเป็นคนขอไม้ใกล้มาไปเดี๋ยวฮึบกำคอ ใส่ปากกาว ไม่กำเลยมีถุงมือกำเลยนั่นละกำหมัง ใครขอครับไออีซีปากแหลมใครขอ ขึ้นมาแล้วฟังลำหน่อยของลำหน่อยเดี๋ยวปลดปลดเองนะป่ะจะได้ถนัดปล่อยครับปล่อยหางเลยไม่ให้ตัวเองปลดเองนะว่ามันจะได้ชัวร์โอเคชูหน่อย EC แล้วกลายพันธุ์ครับเป็นไง ไม่เหยียบผมไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ไม่รู้เลยตกปลาหลุมกันครับนะครับสนุกครับวันนี้ขออะไรกันก็ไม่รู้ไอ้เต็กเล้งขออินซีปากแหลมก็ยังดีนะครับบอกอะไรครับได้เสียวพอมันเอ้ย ลุกหัวดิ อะไรนะไม่ต้องมาทุบหรอกปล่อยไว้นี่แหละเดี๋ยวก็ตายนี่ลงถังเลยครับมานี่นะนี่ไง ไปโอ้มันสายขนาดนี้เอาปลาเก๋าเราเทเลยไหมบรรยากาศอย่างนี้แหละครับโอ้ยขึ้นมาแล้ว ทุลักทุเลโอ้ยอันนี้ด้วยครับอันนี้ด้วยหลวนี่ผมด้วยหลวนี่ด้วยไหนมาเทหมดเลยเอาแล้วครับเละเทะครับโอ้ยนุ่มนานอุ้ยเป็นยังไงทำไมถึงยืนท่านี้ยืนไม่อยู่โอ้ยไว้ได้เดี๋ยวผมแล้วเดี๋ยวติดตามต่อไปก็อยากขอเป็นอีซีปากแหลมเขาก็จัดให้ดิโอ้ตายมีขึ้นครับผมมีขึ้นครับ ติดตามกันต่อไปครับผมความสนุกหนานยังไม่จบ